คีย์แคปใสเอาใจคนชอบแสงจัดๆความสว่างเรียกได้ว่าหูตาแตกกันเลยใน1เซตมีให้มา132ปุ่มโปรไฟล์เป็นแบบ GDA โปรไฟล์วัสดุเลือกใช้เป็นโพลีคาร์บอเนตพร้อมกับเคลือบ UV อย่างดีรุ่นนี้เขาจะมาในธีมของเหมืองลวดลายของเพชรพลอยอัญมณีหีบสมบัติรวมถึงไอคอนเกมอื่นๆพอใส่เข้าไปในตัวคีย์บอร์ดดูสิไฟทะลุตาแตกมากไหนใครชอบจัดเลย